ตอนนี้อยู่หน้าที่ทำการอำเภอภูเรือ จากป้ายครับ ตรงนี้ถึงยอดภูก็9 กิโลไปกลับน่าจะได้สัก20หน่อยๆครับเพราะว่าผมจะไปน้ำตกด้วย ขึ้นไปครับขึ้นไปเจอจุดบริการแรกรถไปจอดตรงนั้นได้แล้วก็เดินต่อมีจุดรับฝากสัตว์เลี้ยงมันนี่บอกขอโทษจากข้างในนะห้องน้ำมีที่จอดรถด้วยครับได้นิดหน่อยห้องน้ำสะอาดเลยครับประมาณนี้ช่วงนี้ตอนนี้ครับผมมาในวันที่25ครับ25 ธันวาของปี62ก็อุณหภูมิไม่ได้เย็นมากครับก็28ครับเมื่อกี้อยู่ด้านล่างข้างบนก็น่าจะ26โดยประมาณครับถนนและความชันยังไม่โหดร้ายมากครับแต่ถนนเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดทางครับเป็นถนนที่อยู่ในอุทยานทั่วไปครับก็จะมีความเก่าหน่อยมีเทรลด้วยครับแต่ไม่รู้จะไปไหนยังไม่ออกนอกเส้นทางดีกว่าครับนี่อยากดื้อตอนนี้นี่ครับถนนถ้ามันเป็นรูก็จะมีการซ่อมครับไม่ต้องห่วงแนวกันไฟครับเป็นอะไรที่ดีมากเลยเมื่อกี้ก็เห็นเจ้าหน้าที่อยู่ข้างล่างครับกำลังทำแบบนี้กันอยู่ก็เคลียร์ให้เศษพวกที่เป็นวัสดุแห้งๆออกไปด้านข้างไม่กล้าถ่ายครับกลัวเขาว่าเอา เหมาะสำหรับท่านที่ไม่ได้เอารถมาครับก็ขึ้นมาเดินขึ้นมาแล้วพักตรงนี้ตอนเช้าก็เกาะรถโดยสารครับขึ้นไปด้านบนได้เลยก็สามารถไปชมพระอาทิตย์ขึ้นได้หรือจะไปกลางด้านบนเลยก็ได้ครับถ้ามีเวลาเพียงพอในการขึ้นครับผมนี่ครับเราอยู่ตรงนี้เราจะเดินไปน้ำตกครับแล้วก็จะเดินขึ้นด้านบนไปจุดชมวิวครับตรงนี้เจ้าหน้าที่ไม่แนะนำให้ไปครับมีโอกาสหลงสูงมากก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะไปน้ำตกก่อนถ้าทางมันโอเคก็จะเดินขึ้นครับแต่ถ้าไม่โอเคเดี๋ยวจะเดินกลับมาขึ้นเส้นทางนี้อีกครับเส้นทางที่เป็นทางลาดยางเป็นทางที่ง่ายครับแนะนำให้มาซ้อมได้แต่ว่าเดี๋ยวจะลองไปเส้นทางน้ำตกดูเดี๋ยวขาลงจะลงเส้นทางลาดยางครับโอเคครับไปกันจุดบริการนักท่องเที่ยวที่1ครับเราจะเดินเข้าน้ำตกกันแล้วก็ไปสู่จุดศูนย์บริการที่2ครับจุดนี้มีร้านค้าด้วยบริการสำหรับคนกางเต็นท์ครับตกห้วยไผ่ครับป้ายครับน่ารักเชียว
ทางเล็กๆแบบนี้มาทางใหญ่จากทางที่ผมลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปเมื่อกี้ครับมันจบตรงนี้ก็มานี่น่าจะไปทางนี้ต่อครับจะต้องเดินจากจุดนี้ครับไปอีก 4.5 กิโลเพื่อที่จะไปที่จุดบริการนักท่องเที่ยวจุดที่ 2น่าจะทุลักทุเลพอสมควรเพราะว่าดูจากเส้นทางต่อไปแล้วก็เอาเรื่องอยู่ครับนี่ไม่ใช่ภูเรืออย่างที่หลายท่านคิดครับผมก็เช่นกันผมก็ไม่นึกว่าตัวเองต้องมาเทรลอะไรวันนี้ ไม่แน่ใจเลยครับว่าเป็นเส้นทางนี้หรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ ผมหาทางขึ้นจากน้ำตกนานมากครับก็พอเขาไม่ลงมาแล้วก็ตัดขึ้นมาครับมันจะมีด้านซ้ายเป็นป่าไผ่อยู่ขึ้นมาด้านป่าไผ่ครับด้านบนขึ้นมามันจะมีทางแบบนี้ที่เป็นแยกจะแยกออก2 ฝั่งฝั่งนู้นไม่ใช่ครับไปสำรวจแล้วมาฝั่งนี้ครับจะมีตรงนี้ครับเห็นไหมทางโหกว่าจะเจอครับเพราะมันแห้งหมดเลยครับแล้วมันก็เหมือนกันทั้งหมดเลยก็ต้องเดินตัดขึ้นมาครับขึ้นอย่างเดียวเลยครับตอนนี้น่าจะเป็นเส้นทางที่ถูกแล้วเพราะว่าไม่นึกว่าจะลบอะไรได้เบอร์นี้ครับที่ทางที่เรามาที่กำลังจะไปครับน่าจะเหลืออีก2.5 กิโลหรือ3 กิโลไม่แน่ใจเลยครับว่าเท่าไหร่ป้ายก็ไม่มีผมขึ้นไปข้างบนตั้งนานครับนี่ทางที่เรามาครับตรงนั้นแล้วก็พอขึ้นมาตรงแอ่งเนี่ยก็ขึ้นมาด้านขวาเลยแล้วก็เจอทางเลยโหผมนี่เดินวนอีก20 นาทีเนี่ยเสียเวลามากเลยครับไม่น่าเลยเที่ยงแน่เลยครับกว่าจะถึงพอหมดช่วงน้ำตกครับ
ทางก็เริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในที่สุดครับ ก็ถึงแล้ว อีก1 กิโลมีน้ำตกครับ เดินเลียดมาเลยไม่ต้องลงไปครับ เดี๋ยวหลงอีก ผมบอกตัวเอง